การจะเป็น full time content creator เนี่ยมันมีมากกว่าการถ่ายวิดีโอเป็นถ่ายรูปเป็นพูดหน้ากล้องได้จริงๆตอนแรกมันก็แค่นั้นแหละค่ะแต่ว่าตลอด1ปีกว่าๆที่กิฟทำมาเนี่ยกิฟได้เรียนรู้หลายอย่างมาระหว่างทางทั้งจากประสบการณ์ที่เจอมาเองแล้วก็จากเพื่อนๆ creator ทั้งหลายหวังจริงๆว่ามันจะช่วยอะไรทุกคนได้บ้างการได้เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ยุคนี้เนี่ยน่าจะเป็นความฝันของหลายๆคนซึ่งพอมองจากภายนอกเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะเป็นแค่งานอดิเรกสนุกๆใช่ไหมจริงๆตอนแรกมันก็แค่นั้นแหละค่ะวันนี้ก็เลยอยากลองมาแชร์ประสบการณ์ละกันถ้าจะให้พูดแบบสั้นๆเนี่ยกิฟรู้สึกว่าเส้นทางการทำงานของกิฟเองอะนะมันมีอยู่ประมาณ3ช่วงค่ะมีช่วง hobby stage ช่วงที่มันเป็นงานอดิเรกช่วง strategic stage หรือว่าช่วงที่เริ่มวางกลยุทธ์เริ่มวางแผนอะไรต่างๆให้กับคอนเทนต์แล้วก็ entrepreneur stage ก็คือช่วงที่มันเริ่มกลายมาเป็น business จริงๆที่สร้างรายได้ให้กับเราช่วงแรกคือช่วง hobby stage ก็คือเป็นงานอดิเรกแบบงานอดิเรกไม่มีจุดประสงค์อื่นใดปะปนทำเพราะว่าชอบทำล้วนๆเลยในช่วงแรกเนี่ยกิฟไม่อยากให้ทุกคนไปใส่ใจกับพวกตัวเลขมากยอดแชร์น้อยยอดไลค์น้อยโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเริ่มเลยอะนะจริงๆแล้วการที่มีคนดูน้อยในช่วงแรกเนี่ยกิฟถือว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำเพราะว่าเวลาที่เราเพิ่งเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเราจะยังไม่เก่งหรอกค่ะเราก็จะสามารถทดลองอะไรได้เต็มที่อยากลองทำอะไรทำมันจะมีอิสระมากกว่ากันเยอะเลยเราอยากให้คนดูมาดูเราตอนที่เราเก่งขึ้นแล้วมากกว่าซึ่งการที่เราจะเก่งขึ้นได้เนี่ยมันก็คือเราต้องทำเยอะๆและถ้าเกิดว่าเราไม่สนุกกับการทำอะไรพวกนั้นเนี่ยเรายอมแพ้ถอดใจก่อนแน่นอนทีนี้เมื่อเราเริ่มรู้แล้วว่าเราชอบหัวข้ออะไรประมาณไหนเราเริ่มรู้แล้วว่าเราสนใจอะไรสิ่งที่อยากจะเสนอไว้ให้พิจารณาก็คือ strategic stage หรือว่าขั้นตอนการวางแผนการวางเขาเรียกว่าอะไรกลยุทธ์ซึ่งที่คิดว่าสำคัญเนี่ยมันก็จะมีอยู่กี่เรื่องนะ1 2 3 4 5ไม่1 2 3 4 5ซึ่งที่คิดว่าสำคัญก็จะมีอยู่ประมาณ5เรื่องค่ะข้อแรกก็คือ market research หรือว่าการสำรวจตลาดมีใครทำคอนเทนต์แบบที่เราทำบ้างอะไรคือ pain point หรือว่าจุดคันที่คนดูเขายังไม่มีใครเกาให้เรียกอย่างนี้ได้ไหมประมาณว่าเป็นสิ่งที่คนดูต้องการแต่มันยังไม่มีในตลาดอย่างตอนที่กิฟเริ่มทำเนี่ยกิฟก็คิดเล่นๆว่าไม่ค่อยมีคนทำเรื่องภาพถ่ายในเชิง emotional เลยเนาะมีแต่คนทำในเชิงแบบเทคนิคคิดว่ามันมีช่องว่างตรงนี้อยู่เราน่าจะเข้ามาเติมได้ก็เลยลองดูแล้วกันเรื่องที่2ค่ะคือ branding เรื่อง branding เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากและกิฟก็ดีใจที่กิฟมีโอกาสได้รู้เรื่องนี้แต่เนิ่นๆคำว่า branding เนี่ยไม่ได้หมายถึงโลโก้ไม่ได้หมายถึงเทมเพลตสีที่ใช้ประจำหรือ CI อะไรพวกนั้นไม่ใช่ค่ะคนละเรื่องกันจริงๆแล้วเราทุกคนเนี่ยมีแบรนด์เป็นของตัวเองอยู่ค่ะที่เรียกว่า personal branding คำว่า branding หมายถึงว่าคนเขารู้จักเราหรือจำเราจากอะไรเช่นมีคนหนึ่งเอาแต่บอกว่าผมเป็นคนดีอย่างนั้นเรียกโฆษณาค่ะแต่ถ้าคนอื่นเขาบอกว่าคุณเป็นคนไม่ดีแปลว่าแบรนดิ้งของคุณคือคุณเป็นคนไม่ดีค่ะซึ่งแบรนดิ้งเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีข้อที่3ค่ะความสม่ำเสมอของคุณภาพของงานภาพของเนื้อหาของอะไรทั้งหลายแหล่บางคนอาจจะเคยสงสัยว่าเราควรจะโพสต์บ่อยแค่ไหนโพสต์ทุกวันไหมหรืออาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งสำหรับกิฟเนี่ยกิฟคิดว่าคอนเทนต์ที่มีคุณภาพและสม่ำเสมอคือทางเลือกที่ดีที่สุดค่ะดีกว่าคอนเทนต์ทั่วๆไปที่ลงทุกวันแล้วก็ดีกว่าคอนเทนต์ที่ปังมากแต่ว่านานๆลงทีถ้าเราทำได้ดีเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยคนดูเขาจะเชื่อใจเราประมาณนึงแล้วเขาก็จะคิดว่าโอเคที่ผ่านมาฉันชอบคอนเทนต์ของคนนี้แปลว่าคอนเทนต์ต่อๆไปก็มีแนวโน้มว่าฉันจะชอบเหมือนกันส่วนอีก2ข้อที่เหลือเนี่ยกิฟว่ากิฟพูดบ่อยและก็คือเรื่องคุณภาพการถ่ายทำภาพดีแสงสวยแล้วก็เนื้อหาคอนเทนต์ว่าคนดูเขาจะได้อะไรจากการดูคอนเทนต์ของเราอันนั้นคือ past strategic stage ค่ะต่อไปจะเป็น entrepreneur stage หรือระยะที่มันเริ่มกลายเป็นงานจริงจังเริ่มเป็นธุรกิจจริงจังซึ่งเป็นระยะที่กิฟกำลังอยู่ในตอนนี้ คือเราเริ่มมีฐานคนดูเราเริ่มมีฐานลูกค้าเราเริ่มมีสปอนเซอร์เราอยากจะจริงจังกับมันมากขึ้นอยากรับงานมากขึ้นและกิฟก็ประสบกับภาวะหนึ่งค่ะที่เขาเรียกว่า the curse of an entrepreneur เกือบ entrepreneur คำนี้มันอ่านยากมากเลยถ้าแปลเป็นไทยตรงๆเลยก็คือคำสาปของผู้ประกอบการมือใหม่ถ้าเกิดว่าใครมีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือว่าทำงานคนเดียวมาตั้งแต่แรกเนี่ยจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีเลยค่ะมันคือการที่เรามีงานเยอะมากๆแล้วเราก็อยากให้งานของเราเติบโตแต่เรายังทำงานทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวนี่พูดจากประสบการณ์ตรงเลยนะคือมันไม่ไหวมันเบิร์นเอาท์คือถ้าไม่เบิร์นเอาท์ก็คือเราก็จะไม่สามารถรับงานได้มากเท่าที่เราอยากรับกิฟเนี่ยมีแผนตั้งใจว่าอยากจะทำลักษณะที่เป็นเทรนนิ่งให้กับบริษัทต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบเทรนนิ่งการทำคอนเทนต์เทรนนิ่งการจัดไฟถ่ายอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยแต่ก็ทำไม่ได้ค่ะทำไม่ได้เลย
เพราะว่าไม่เหลือเวลาแล้วอันเนี้ยคือส่วนที่กิ๊บกำลังติดแงกอยู่เลยกิ๊บก็เลยพยายามเรียนรู้จากคนเก่งๆคนที่มีประสบการณ์ทั้งหลายซึ่งทุกคนก็จะพูดเหมือนกันว่าต้องแบ่งงานให้คนอื่นทำบ้างเราต้องแบ่งงานออกเป็น2ส่วนก็คืองานที่มีแต่เราเท่านั้นที่ทำได้กับงานที่เราสามารถให้คนอื่นช่วยได้หรือแม้กระทั่งงานที่แบบคนอื่นน่าจะทำได้ดีกว่าเราอย่างหลังๆเนี่ยงานถ่ายวิดีโอหรืองานถ่ายภาพกิ๊กก็เริ่มมีคนมาช่วยแล้ววิดีโอเอดิเตอร์ก็ได้งานใส่ซับไตเติลภาษาอังกฤษงานบัญชีหรือว่างานแอดมินทั้งหลายที่เป็นคนอื่นทำก็ได้ที่ไม่ใช่กิ๊บทำแล้วเราก็จะได้เอาเวลาที่ได้เพิ่มมาเนี่ยไปพัฒนาตัวเองไปพัฒนาสกิลของตัวเองไปพัฒนาในเรื่องที่คนอื่นเขาไม่สามารถมาทำแทนให้เราได้พูดตรงๆเลยคือเวลางานมันเยอะมากๆเนี่ยการตัดสินใจอะไรหลายอย่างของกิ๊บมันก็พังเหมือนกันอย่างกิฟเองเนี่ยกิฟก็เคยมีโอกาสได้จ้างฟรีแลนซ์มาช่วยแปลซับไตเติลภาษาอังกฤษให้ตอนนั้นกิฟก็เลยไปหาฟรีแลนซ์มาช่วยจากเว็บ fastwork.co fastwork.co เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มสำหรับหาฟรีแลนซ์ที่กิฟเองก็แนะนำคนรู้จักไปหลายคนเหมือนกันเวลาที่เขามาปรึกษาว่าเนี่ยอยากจะทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์เขาจะไปหาคนพวกนี้มาจากไหนซึ่ง fastwork เนี่ยเขาเป็นแหล่งรวมฟรีแลนซ์หลายสาขามากค่ะมีตั้งแต่แบบกราฟิกดีไซน์มาร์เก็ตติ้งแปลภาษาบัญชีถ่ายภาพวิดีโออะไรมากมายมีรีวิวให้ดูแล้วก็มีบัดเจ็ตให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยคือถ้าทุกคนอยู่ในฐานะแบบกิฟที่ยังไม่สามารถจะจ้างใครประจำมาช่วยได้เนี่ยคิดว่าอันนี้เป็นออปชันที่ดีมากๆแล้วตอนนี้ Fastwork เขาก็มี Specialist Program ที่เหมือนเป็นการรับรองฟรีแลนซ์ว่าโอเคเขามีการวัดระดับมาแล้วเช่นถ้าเราจะจ้างใครมาช่วยแปลภาษาให้อย่างเงี้ยเขาอาจจะมีคะแนนสอบมารับรองเพื่อให้ได้ไอ้ Specialist เนี้ยมาเราก็มั่นใจเรื่องคุณภาพได้นะว่าโอเคงานเรารอดแน่นอนสรุปแบบสั้นๆเนี่ยกิฟคิดว่ากิฟผ่านมา3ระยะค่ะคือระยะที่ทำเป็นงานอดิเรกระยะที่เริ่มวางแผนแล้วก็ระยะที่เริ่มทำเป็นงานจริงๆไอ้พวกศัพท์ที่มันดูยากๆที่กิฟมาเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ยจริงๆตอนทำกิฟก็ไม่รู้หรอกค่ะอาศัยหาความรู้แล้วก็คำๆไปเรื่อยๆจนมาถึงทุกวันนี้จริงๆมีหลายอย่างเลยที่อยากเล่าให้ฟังพวกแบบเบื้องหลังการทำงานหรือว่าเรียกว่าไงเดี๋ยวเทคนิคการทำงานไหมไม่รู้เหมือนกันจริงๆอยากเล่าให้ฟังแต่ว่าเล่าวันนี้น่าจะไม่หมดถ้าเกิดว่าสนใจก็คอมเมนต์บอกกันได้ค่ะทำคอนเทนต์แล้วทำไมคนไม่แชร์หรือทำยังไงให้คนแชร์เยอะอะไรอย่างนั้นละมั้งไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้ากิฟบอกว่าใครๆก็เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ได้เนี่ยกิฟว่ามันไม่เวอร์ไปนะกิฟเชื่ออย่างนั้นจริงถึงตอนนี้กิฟไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไรแล้วแต่พอนึกย้อนไปก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันว่าถ้าตอนนั้นกิฟกล้าเร็วกว่านี้ตอนนี้จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครอยากลองใครมีภาพในหัวที่มันชัดมากๆลองเลยค่ะลองทั้งๆที่ไม่พร้อมลองทั้งๆที่กลัวนั่นแหละเขาใช้คำว่าอะไรนะ dare to dream กล้าที่จะฝันฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยจริงอยู่ว่ามันต้องใช้สกิลหลายอย่างมันต้องถ่ายวิดีโอเป็นจัดไฟเป็นถ่ายรูปเป็นตัดต่อวิดีโอเป็นอะไรมากมายแต่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องทำคนเดียวค่ะมีฟรีแลนซ์ใน Fastwork ที่เขาพร้อมจะมาช่วยให้ความฝันของเราเป็นจริงเหนื่อยหน่อยอะช่วงนี้คือแม้แต่กิฟเองก็ยังรู้สึกแบบไม่ค่อยมีกระจิกกระใจจะทำคอนเทนต์เลยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะหวังว่าคลิปนี้จะช่วยอะไรได้บ้างวันนี้กิฟมีเรื่องมาแชร์ฟังเท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า